ด็กๆสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ตุ๊กชนกวนันท์รักชีพนะคะก็มากับน้องแพรน้องภูมิค่ะ ก็จริงๆแล้วมีหลายๆเรื่องคือคนก็จะถามว่าจบเภสัชกรมาได้ทำงานที่เรียนมาหรือเปล่าเนี่ยตุ๊กก็จะบอกว่าถึงไม่ได้ทำงานที่เรียนมาก็เหมือนได้ใช้วิชาที่เรียนมาทุกวันทุกคนจะให้ความไว้วางใจนะคะโทรมาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้จนกระทั่งมีลูกเนี่ยคนก็ยิ่งถามเยอะกว่าเดิมคือคนจะสงสัยว่าลูกไม่สบายลูกเป็นแบบนี้แล้วทำอะไรยังไงเรื่องหนึ่งเลยที่ยอดฮิตมากก็คือเรื่องของยาแก้ไอค่ะวันนี้ตุ๊กมีเรื่องยาแก้ไอของเราให้ฟังกันตุ๊กอยากจะพูดถึงเรื่องยาแก้ไอในฐานะหลายๆบทบาทอันดับแรกเลยก็คือเป็นแม่ทุกคนก็คือเรื่องไอของเด็กเนี่ยมันเหมือนเป็นอาการที่เหมือนอยู่คู่บ้านเนอะเราต้องเจอลูกไอประจำคอกแคกบางคนก็คือถึงขั้นไปพ่นยาตุ๊กก็จะเจอเพื่อนหลายๆคนมาถามว่าแบบเฮ้ยพ่นยาที่โรงพยาบาลเลยมันเป็นไรไหมอะไรเงี้ยตุ๊กรู้สึกว่าก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าคุณหมออนุญาตให้พ่นก็คงไม่เป็นไรแต่ตุ๊กรู้สึกว่าตุ๊กมีทางเลือกที่จะช่วยให้ลูกเนี่ยบรรเทาอาการไอซึ่งจริงๆแล้วอาการไอเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเมื่อร่างกายได้รับการพักผ่อนแล้วก็ต่อสู้เชื้อโรคถูกไหมคะแต่ในระหว่างที่ร่างกายยังต่อสู้ไม่เสร็จเนี่ยแล้วลูกจะต้องเผชิญกับอาการไอทำยังไงให้เขารู้สึกสบายตัวที่สุดยาแก้ไอในท้องตลาดก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็ราคาไม่แพงแต่อย่างหนึ่งก็คือยังไงตัวยาในฐานะเภสัชกรเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ายามีอะไรบ้างอันไหนขับเสมหะละลายเสมหะผลข้างเคียงมีอะไรบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเคมีก็เคยคิดไปตั้งแต่ตอนเข้าลูกใหม่ๆว่าถ้ามันจะมียาที่ขอแต่ฤทธิ์อย่างเดียวแต่ไม่อยากได้ผลข้างเคียงไม่ได้อยากได้การตกค้างไม่อยากให้ลูกได้รับเคมีจะมีไหมจนกระทั่งได้มาเจออุ้ยอันโอสถค่ะคืออันนี้เนี่ยเป็นยาน้ำแก้ไอเด็กตามิสเตอร์เฮิร์บคือด้วยส่วนประกอบนะคะตุ๊กเชื่อว่าส่วนประกอบเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีฤทธิ์ในการแก้ไอบรรเทาอาการไอหลายๆคนทานของพวกนี้แบบสดๆด้วยซึ่งจะทำให้เกิดฤทธิ์การไอเนี่ยเราคุ้มทานเป็นกิโลแล้วลูกของเราทานได้ไหมยิ่งเป็นเด็กทารกนะคะก็คือมีมะขามป้อมมะแว้งเครือชะเอมเทศส้มจี๊ดน้ำผึ้งและตัวยาอื่นๆคืออย่างอุ้ยอันโอสถเนี่ยค่ะอย่างน้อยเนี่ยตุ๊กค่อนข้างที่จะเชื่อถือในประวัติบริษัทนี้ใครก็รู้จักแล้วก็มีอายุการทำงานที่ยาวนานนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนวัตกรรมต่างๆคือพัฒนาและเจริญไปเรื่อยๆตัวยาเหล่านี้เมื่อสกัดด้วยห้องแลบและโรงงานที่มีคุณภาพตุ๊กก็จะไม่ห่วงเรื่องของการผลิตเลยและแน่นอนสิ่งที่ห่วงอย่างนึงก็คือรสชาติว่าเด็กๆจะทานได้ไหมตอนนี้เราไม่ห่วงเรื่องผลข้างเคียงแล้วนะคะเพราะทุกอย่างเป็นธรรมชาติให้ลูกชิมเลยเอาลูกตัวเองเนี่ยนะคะทำไมลูกดูดีใจเหมือนจะได้ทานขนมใครไอยกมือขึ้นคือทุกคนชอบทานอุ้ยอันโอสถยาแก้ไอตามมิสเตอร์เฮิร์บมากเพราะว่ามันอร่อยแต่สำหรับตัวตุ๊กเองเนี่ยนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าเด็กๆทานได้แต่ทานแล้วได้ผลหรือเปล่าหลายๆครั้งที่เขาไอแล้วเขาก็ได้ทานนั่นคือเขาหายเขาสบายดีสิ่งที่อร่อยใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งนะคะที่แน่ๆแล้วว่าลูกทานได้อร่อยเขาหายจากอาการไอพอเขาหายจากอาการไอเนี่ยเขาก็จะไม่ทรมานสุขภาพจิตดีระหว่างวันเขาก็จะวิ่งเล่นไปโรงเรียนได้แล้วเมื่อเขานอนหลับได้คุณแม่ก็ได้หลับเหมือนกันครอบครัวก็มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ